ตรงนั้นไม่มีใครฉันพร้อมจะไปในคืนที่ฝนโปรยลงมาคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายไม่รู้ว่าร้องไงเล่นนุ่มอ่ะไม่เก่งเล่นกระแทกแตกดันกลัวจะคนไม่ฟังอากาศชื้นนี่มาดูที่ถักโครเชต์ดีกว่า